สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมจุงโกอีกแล้วนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีแอคชั่น MV นั่นเองนะครับก็ห่างหายไปนานนะครับกับการรีแอคชั่นนั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้วันนี้นะฮะจะเป็นเพลงใหม่ของ G-Friend นะครับชื่อว่า Sunny Summer นั่นเองนะครับก็วันนี้อยู่บ้านพอดีนะครับก็เลยมานั่งทำรีแอคละกันเห็นว่ามันออกเพลงใหม่วันนี้พอดีนะครับผมโอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเปิดมาชุดสีแดงขาวเลยนะฮะเรียกได้ว่าการแต่งตัวนะฮะก็เปลี่ยนไปนะครับปกติเนี่ยเขาจะออกแนวแบ๊วๆกว่านี้นะน้องปลาด้วยนะฮะคือดูเป็นซัมเมอร์จริงๆนะครับผมตามชื่อเพลงเลยนะน่ารักดีนะฮะแล้วก็ที่ผมติดใจก็คือคอสตูมนะฮะที่แปลกใหม่ของ G-Friend นะครับเพราะปกติ G-Friend จะไม่ค่อยใส่แบบนี้นะตัววอนขายาวมากนะก็มีหัวใจโบหัวใจบนหัวอึนฮาผมรู้สึกว่าโซวอนนี่มีบทบาทมากขึ้นนะครับผมในเพลงนี้โอเคก็จบแล้วนะเดี๋ยวดูนี้มีอะไรต่อไหมโอเคก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นพวกเครดิตนะโอเคแป๊บนึงนะฮะก็จบไปแล้วนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าดูครั้งแรกนะก็เพลงไม่ได้ติดหูอะไรมากนะครับผมแต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือสไตล์ของ G-Friend เพราะว่าปกติ G-Friend เขาจะมาแบบว่าแนวน่ารักสดใสเลยนะครับอันนี้ก็จะดูเปรี้ยวขึ้นนิดนึงนะครับชุดก็จะดูแบบเซ็กซี่ขึ้นนะครับดูความเป็นสตรีทขึ้นนะครับผมก็ผมรู้สึกว่าชอบตรงนี้นะครับแต่รู้สึกฟังครั้งเดียวเนี่ยเพลงมันยังไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมนะครับผมแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบทบาทนะครับก็รู้สึกว่าแบ่งได้โอเคนะเท่าที่ดูแบบครั้งเดียวนะโซวอนก็รู้สึกว่าเด่นขึ้นมานะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีแบบบทน้อยกว่าชาวบ้านนะครับอมจีอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนเห็นบ่อยขึ้นนะครับแต่ไม่ว่ายังไงเราต้องรอดูแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์อีกทีนึงนะครับผมส่วนตัวชอบพวกคอสตูมนะครับของเพลงนี้นะครับส่วนเพลงเนี่ยเดี๋ยวขอไปฟังวนหลายๆรอบก่อนนะครับว่า
มันจะติดไหมนะแต่ว่าฟังครั้งแรกเนี่ยก็ยังเฉยๆไม่ได้แบบติดหูอะไรนะครับผมแล้วก็ยูจูก็เหมือนเดิมนะแค่ผมสีแดงนะครับผมคุณฮานี่เรียกได้ว่าเปลี่ยนสีผมเลยนะครับแล้วก็ผมยาวนะครับน่ารักดีนะครับผมเยลินก็หน้าม้าครับหน้าม้าโดดเด่นมากนะฮะส่วนท่าเต้นก็เรื่อยๆนะในความรู้สึกผมนะครับผมไม่ได้ดูแบบว่ายากมากนะแต่ G-Frame เนี่ยมาตรฐานการเต้นเขาก็ค่อนข้างสูงนะครับผมก็คิดว่ามันก็ดีในระดับนึงเลยนะครับผมในเรื่องของท่าเต้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรคือดูไปก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเป็นเพลงที่ดูชิลซัมเมอร์จริงๆนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับสำหรับ Sunny Summer ของ G-Friend นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงของ G-Friend ที่หลายๆคนน่าจะชอบนะสำหรับแฟนคลับ G-Friend นะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็ประมาณนี้ละกันนะฮะไม่รู้ว่าพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือพูดอะไรไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปรีแอคอะไรหรือว่าจะรีวิวอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจุงโกะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม